إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه من دارين آمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم ربي زدنا علما نافعا الحمد لله الحمد لله الحمد للهก่อนอื่นขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่อัลลอฮฺได้ส่งให้ผมและพี่น้องเราทุกคนนั้นนะครับได้มีชีวิตนะครับได้มีลมหายใจนะครับที่จะพ้นไฟทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในเดือนระญับชะบานและก็รอมฎอนกายจะถึงมานี่นะครับเหลืออีก2 เดือนกว่าๆนะครับเราก็จะได้พบกับเดือนรอมฎอนแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ในเดือนยามาดิซานีหรือว่ายามาดินอาเคนะครับหลังจากนั้นก็ต่อกับรายญับ2 เดือนเจ็ดเซตนี่นะครับเราจะได้พบกับรอมฎอนถึงอันเป็นประเสริฐนะครับก่อนที่จะถึงเดือนรอมฎอนนั้นนะครับให้เราพยายามฝึกอามัลอิบาดาตของเราในเดือนรายญับกับเดือนชะบานนี่นะครับก็ได้ว่าให้เฉียงนะครับให้ติดให้เฉียงที่สุดก่อนจะไปถึงเดือนรอมฎอนเล่านั้นนะครับคือเดือนรายญับนี้นั้นนะครับไม่ฝ่าเผื่อเมื่ออย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากอลัลลอฮุตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาทรงกล่าวในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮฺว่า bahwasanya bilang-bilangan bulan pada Allah Taala 12 bulan di dalam kitabullah แท้จริงแล้วนะครับบรรดาเดือนนั้นในศาสนาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงนับไว้นั้นคือมีอยู่12 เดือนนะครับที่เรานับซอกกุนก็ทั่วไปนี่แหละในกิตาบุลลอฮ์นะครับในคัมภีร์setengah daripadanya 4 bulan นะครับส่วนหนึ่งจาก12 เดือนนั้นจะมีอยู่4 เดือนแล้วกันก็จะเป็นเดือนที่ฮารัมนะครับคือเดือนไม่พอว่าเป็นเดือนแห่งการที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามนะครับการทำสงครามได้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยความหมายก็คือสำหรับ4 เดือนที่ฮารัมนั้นอย่างนี้รายญับเดือนรายญับดานซุลกะดาเดือนซุลกะดาดานซุลฮิจญาและเดือนซุลฮิจญาเดือนมุฮัรรอมแล้วก็เดือนมุฮัรรอมขึ้นปีใหม่ของอันอิสลาม4 เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ฮารัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามนะครับว่าห้ามทำสงครามในเดือนนั้นketahui olehmu bahwasanya ulama meriwayatkan mereka ituนะครับakan beberapa hadis amat banyak pada kelebihan bulan Rajab ส่วนหนึ่งจากนะครับบรรดาอุลามะเนี่ยเขาได้นะครับรายงานบอกเรื่องราวถึงเดือนรายญับหลายฮะดีษมากมายนะครับที่บอกถึงเรื่องค้นขาของเดือนรายญับเนี่ยเดือนรายญับมีการนะครับไม่นานเลยจะถึงมานะครับมาหาเราอยู่ในวันที่13-14เนี่ยกุมภาพันธ์นี้แหละจะขึ้นเดือนรายญับเลยนะครับ13-14นี่แหละไม่อยู่วันไหนต้องเล่เดือนก่อนว่าตกเดือนไหนนะครับเดือน13-14กุมภาพันธ์2514นี่แหละนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเดือนที่ว่ามีเกียรติอัลลอฮฺตะอาลาจะเล่งนะครับนบีได้กล่าวว่าในหะดีษคุณค่ามันมากมายdan tetapi muhaddisun นะครับ mengatakan padanya hadis dhaif นะครับบรรดาอุลามะมุฮัดดิสุนนะครับบรรดาฮะดิษบอกว่าฮะดิษเหล่านี้นั้นเป็นฮะดิษที่ดออิฟนะครับถึงเมื่อเป็นฮะดิษที่ดออิฟเป็นฮะดิษที่สามารถเราไปอามันไปปฏิบัติอิบาดาตได้ต่างๆนานาในเดือนรายญับเดือนรายญับนั้นเป็นเดือนที่ว่ามีเกียรติเดือนหนึ่งกันนะครับที่เราสามารถที่จะเอาไปปฏิบัติศาสนกิจนะครับเรื่องอิบาดาตเหล่านั้นนะครับtelah membilangkan pada Raudhah bagi Imam Nawawi นะครับคือว่าในเราเนาะให้กับอิหมัมนาวาวีนี่กิตาบเล่มหนึ่งนะครับท่านบอกว่ามาลัมอาวันราญับituนะครับขึ้นแรกเข้ามาเดือนรายญับขึ้นแรกวันแรกของเดือนรายญับเรียกง่ายๆว่าวันที่ 1ของเดือนรายญับนั้น malam yang mustajab padanya doa
เป็นคำคืนที่มุสตาญับดูอาจะถูกตอบรับอย่างยิ่งเห็นไหมวันแรกของข่าวเดือนรายาบเรามาแล้วเลยถ้าว่าวันที่14หรือ13หรือ14 2วันนี้แหละมันไม่อยู่ที่ไปตกเดือนไหนข้าขอเห็นเดือนวันแรกนั้นเป็นเดือนในวันเดียวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับดุอาเรามากที่สุดถึงการแลเดือนในปฏิทินอันอิสลามเรานี่ตาสมมุติว่าต่อเช้านี่เป็นวันพุธใช่ไหมเนี่ยมักเรีบก่อนดวงอาทิตย์ลับเข้าฟ้าวันนี้และเขาจะนับแล้วนับข้องวันต่อเช้าเลยคือว่าคืนวันพุธนี่เล่นคืนวันพุธถ้าว่าเป็นสากลต่อไปคืนนี้คืนวันอังคารนะครับพอได้เขาจะไปนับโดดเถียงคืนโน้แต่ว่านับปฏิทินสากลนั้นวันที่22กลางดึกตัวเดียวรู้นั่นไงเข้าไปวันไม่ข้องวันพุธเลยแต่อิสลามมันก็จะเล่ก่อนดวงอาทิตย์ลับเข้าฟ้านี้นะครับเขาจะเล่เดือนมันจะมีละเดือนจะขึ้นนะครับนะครับดวงจันทร์จะขึ้นมาทันทีช่วงเวลานั้นนะครับเนี่ยวันแรกของเดือนรายาบนั้นอัลลอฮ์จะรับมุสตาญับดุอาของเรานะครับriwayat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam รายงานจากท่านนบีได้บอกว่าhadis หนึ่ง ketahui olehmu bahwasanya Rajab itu syahrullah ท่านทั้งหลายจึงเอารู้ถือว่าแท้จริงเดือนราญับนั้นเป็นเดือนของอัลลอฮ์เห็นไหมเดือนราญับเป็นเดือนของอัลลอฮ์dan Sya'ban itu syahrunku และเดือนชาบานนั้นเป็นเดือนของฉันนบีบอกเดือนของท่านนบีมุฮัมมัดเดือนรอมฎอนรายาบนั้นเป็นเดือนของอัลลอฮ์เดือนชาบานนั้นเป็นเดือนของท่านนบีมุฮัมมัดdan Ramadan itu syahrul umatku แล้วก็เดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนของประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นไหมเป็นเดือนของอุมัตนบีตกลงว่าอุมัตนบีอื่นนั้นมันไม่มีเดือนพิเศษถึงเรานี่บอกเรานี่วัดหน้านั้นอัลลอฮ์ตะอาลาให้เดือนพิเศษเดือนรอมฎอนมานั้นเดือนรอมฎอนนั้นเป็นเดือนพิเศษของอุมัตนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่านั้นเห็นไหมโดยเหตุนี้แหละอัลลอฮ์ตะอาลาจัดเต็มผลบุญในเดือนรอมฎอนทวีคูณให้มามากมายถึงพอเดือนรอมฎอนถึงมานั้นเราทำพื้นที่ให้อามัลอิบาดะห์ของเราสร้างในเดือนรอมฎอนเต็มที่นะครับคือจะเต็มเทได้นั้นคนเรามันต้องอยู่ในการชินมันต้องการชินในการเคยชินในการอิบาดะห์เคยชินในการถือศีลอดนั่นแหละเดือนรายาบกับชาบานนี้นั้นให้เราฝึกฝนก่อนให้ฝึกก่อนฝึกตัวศีลอดซุนนะห์เดือนรายาบฝึกตัวศีลอดซุนนะห์เดือนชาบานในเมื่อเราฝึกมาแล้วปั๊บพอถึงรอมฎอนมาถึงนะครับเราที่งงเง่ก็ไม่ได้แหละที่ปฏิเสธไม่บวชก็ไม่ได้แหละจำเป็นต้องบวชแล้วเห็นไหมถ้าเราบวชซุนนะห์เดือนรายาบนะครับถ้าเราบวชไม่ได้เราเหนื่อยแรงเราไม่ไหวเราแตกได้พอบวชซุนนะห์แต่ถ้าไปถึงเดือนรอมฎอนปั๊บเราที่มาแตกนั้นมันไม่ได้แล้วฮารัมวาญิบจะต้องบวชเห็นไหมนั่นแหละคือให้เราฝึกในซ่องเดือนนี้ฝึกในซ่องเดือนนี้นั้นซ่องเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่พิเศษกันอัลลอฮ์ให้ผลบุญเต็มที่กันในการฝึกก่อนไงเห็นไหมก่อนรอมฎอนจะมาถึงตัวของเราถึงท่านนบีว่า maka barang siapa puasa sehari daripada Rajab ใครก็ตามที่ทำการถือศีลอดในเดือนรายาบถือศีลอดในเดือนรายาบวันแรกนะถือวันแรกวันเดียวakan Allah Ta'ala percaya akan Allah Ta'ala ขอbuat sunnah dan Rajab ขอทำด้วยความเชื่อมั่นต่อ Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan harap Allahnya kepada Allah Ta'ala และเขาก็หวังผลบุญว่าต้องได้จาก Allah Ta'ala แน่นอนนี่คือเนียดที่บริสุทธิ์นะครับ maka mewajibkan diri ridwan yang akbar นะครับดังนั้นมาเลการิดwanนะครับจะส่งให้เขานั้นนะครับเข้าสู่สวนสวรรค์dan didudukkan di dalam syurga Firdaus และเขาจะได้นั่งอยู่ในสวนสวรรค์ชื่อชั้นว่า Firdaus อย่าง terlebih tinggi ซึ่งเป็นชั้นที่สูงที่สุดนะครับอัลลอฮฺตะอาลาจะเปรียบไว้สำหรับเขานี่เขาเรียกว่าคนที่บวชในเดือนรายาบเนื่องจากเป็นการฝึกตั้งไว้ตัวของเราขนาดเดือนรายาบมันได้ถึงขนาดนี้แล้วไปทำรอมฎอนนี้ได้ขนาดไหนเลยเห็นไหมสำคัญมากเนี่ยการเรียกวันที่13-14นี่แหละกุมภานี้จะถึงมานี้ก็เข้าขึ้นเดือนรายาบแล้วนะครับให้กับของเราdan demikian lagi disebut pada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam
เรามาฟังและฮะดีษของท่านนบีบอกถึงเรื่องราวของเดือนระญับกันแล้วเมื่อเรียกกันอูเลมูอากันระญับนบีว่าพวกเจ้าทั้งหลายจงให้เกียรติเดือนระญับเถอะdimuliakan kamu Allah Ta'ala dengan 1000 keramat pada hari kiamat Allah Subhanahu Wa Ta'ala จะทรงให้เกียรติท่าน 1,000 กะรามาตในวันกิยามะตอัลลอฮ์จะให้เกียรติเรา 1,000 กะรามาตนะครับกะรามาตนี่คือเป็นสิ่งที่เร้นลับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เร้นลับเป็นข้องเดียวว่าลึกลับปิดกั้นหน่อยเราไม่รู้และวันกิยามะตอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกียรติเรา 1,000 กะรามาตใครที่ว่าให้เกียรติเดือนระญับdan barang siapa mandi pada awal Rajab และใครก็ตามนะครับอาบน้ำในวันแรกของเดือนระญับถือชำระทำความสะอาดร่างกายของตัวเองให้สดใสสะอาดนะครับเพื่ออะไรเพื่อต้อนรับเดือนระญับพอวันที่14-13เราก็ฟังแล้วเดี๋ยวนี้คือง่ายที่สุดแล้วเข้าไปแล้วคุณได้ไปแล้วเดือนก็ส่งมาแล้วทางไลน์ให้ทางเฟซมั่งในโทรศัพท์นะครับหรือว่าทางโทรทัศน์นี้เรามักจะไม่ได้เห็นหรอกเขาจะไม่ประกาศให้หรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นของคนกาเฟ่นะครับเขาไม่สนใจไม่ดูรี่เหลืองหรอกแบบนี้ถึงเราต้องฝนให้ฝนฝ้ายเองนะครับฟังเลยทางไลน์ก็ส่งกันข่าวตื่นคืนนี้ข่าวสู่เดือนระญับเลยเว้ยเราก็เตรียมตัวทำการอาบน้ำเนียดว่าข้าพเจ้าอาบน้ำสุนัตนะครับตอนรับเดือนระญับเผื่ออัลลอฮ์ตะอาลาเนียดอยู่แต่เนียดกับการอาบน้ำของเราก็เหมือนกันเห็นไหมถึงเราอาบน้ำประจำวันชีวิตประจำวันทั่วไปนี่แต่ถ้ามาเราเนียดมาถ้าหากเราไม่ได้เนียดตั้งใจในใจว่าใจนั้นเราก็ไม่ได้ผลบุญถึงเราอาบน้ำประจำทุกวันว่าเช้าตื่นขึ้นมาปั๊บถ้าเรานึกว่าข้าพเจ้าทำต้องการอาบน้ำให้สะอาดร่างกายนะครับที่จะเข้าสู่อิบาดัตมายังซูบูเห็นไหมนั่นได้แล้วนั่นคือเนียดในด้านการเนียดในด้านการเนียดในการทำความสะอาดทั่วไปถึงเนียดว่าเย็นนุกูแบบหนึ่งเหลาที่อาบน้ำยูนุบเนี่ยใครที่ว่าให้วันแรกให้เกียรติในการอาบน้ำเข้าสู่เดือนระญับatau pada pertengahannya หรือว่าพอหลังจากนั้นไปอยู่ตรงกลางของเดือนระญับคือวันที่15นั่นเลยตรงกลางของเดือนอาบอีกทีนึงแล้วให้เกียรติจุดแรกตรงกลางนะครับจับจุดไว้atau pada akhirnya หรือว่าไปอาบแค่สิ้นเดือนของเดือนระญับสิ้นเดือนของเดือนระญับอย่างที่แรกเผื่อเราก็ฟังแล้วเลยทางต่อทราบว่าเดือนชาบานขึ้นต่อใดคืนนี้เราฟังแล้วว่าเดือนชาบานขึ้นแล้วไหมนะครับก็ไปอาบน้ำทำร่างกายของเราให้สะอาดเนี่ยในใจว่าเพื่อต้อนรับเดือนนะครับเพื่อในการอำลาเดือนระญับในสุดท้ายมี3จุด1วันแรกข่าว2อยู่ตรงกลางวันที่3อันที่3ก็คือสุดท้ายของเดือนระญับมาแล้วนะครับใครที่ว่าทำความสะอาดอาบน้ำนี่คณะอาบน้ำแล้วนะไม่ได้เรื่องถึงเรื่องอิบาดัตอื่นนะครับใครที่ว่าทำความสะอาดอาบน้ำไม่เพื่อว่าให้เกียรติกับเดือนระญับนั้นdikeluarkan daripada dosanya นะครับบาปของเขานั้นจะออกจากหลังของเขาทันทีนั้น seperti diperanakan dia oleh ibunya เช่นเหมือนอย่างเขาเพิ่งคลอดออกมาจากท้องแม่เห็นไหมเด็กที่เพิ่งออกมาจากท้องแม่นั้นเด็กเข้าสะอาดเด็กเข้าสะอาดไม่บาปนั่นบริสุทธิ์เราก็เหมือนกันเราต้องการที่ฮักได้ให้อัลลอฮฺตะอาลาปลดล้างบาปเราไปจากน้ำที่เราอาบในเดือนระญับนั้นอยากให้ได้เมื่ออย่างบาปเราออกมาเมื่อเราออกมาจากท้องแม่บาปก็เราออกจากหลังของเรานั้นทำเบื่อเราก็อาบน้ำในวันเดือนระญับวันแรกเข้ามาตรงกลางวันที่15เนียดหน้าต้องใจเนียดนี่สำคัญที่สุดจุดเนียดนั่นแหละนะครับเนี่ยง่ายๆนี่กูอาบน้ำข้าพเจ้าอาบน้ำนะครับตอนรับเดือนระญับเพื่ออัลลอฮ์แค่นั้นแหละข้าพเจ้าอาบน้ำตอนรับเดือนระญับข้าพเจ้าอาบน้ำเพื่อให้เกียรติเดือนระญับก็ใส่ไปนั่นแหละให้ข้าว่าระญับยังอยู่กันเห็นไหมนั่นไงเราก็ได้ผลบุญเราก็ได้ล้างบาปในชิ้นนี้ออกจากหลังของเราแล้วหายหน่อยพอวันที่13-14 กุมภาพันธ์2564เราก็พยายามสังเกตดูว่ามันเป็นตกอยู่วันไหนกันแน่เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาจะให้บาปเราออกจากหลังของเราkata Ali radhiyallahu anhu ท่านอาลีบอกว่าpuasa 13 hari bulan Rajab นะครับการถือศีลอดวันที่13ของเดือนระญับนะครับseperti puasa 3000 tahun
ใครที่ได้ทำการบวชสุนัตวันที่13ของเดือนรายาบนะครับเนี่ยเช่นปัวซา3,000 tahun เช่นเมื่ออย่างเขาได้บวชถึง 3,000 ปีแน่พุทธบุญมาชาอัลลอฮ์เราบวชวันที่13เดือนรายาบคนนี้จะได้พุทธบุญเมื่ออย่างเขาบวชถึง 3,000 ปีได้พุทธบุญในไงพุทธบุญอัลลอฮ์ตอบแทนให้มาชาอัลลอฮ์นะนี่ไซนาลีได้เลขมานั้นdan puasa 14 harinya lekใครแต่ว่าบวช14ของเดือนรายาบseperti puasa 10,000 tahun เช่นเมื่ออย่างเขาจะได้พุทธบุญเมื่อเขาบวชถึง10,000 ปีและที่ถึงอายุของเราที่มาเทียบเท่ากับอายุแบบนี้นั้นมันหน่อยเห็นไหมในแง่การทำพุทธบุญอิบาดะห์ทั้งหมดนั้นเขาก็ยอดลบมาให้พุทธบุญเต็มทีกับอายุของเราที่กำลังเราเข้าไปไม่ถึงนั่นแหละแต่ในเมื่อเรามาทำสิ่งนี้นั้นเขาก็ตอบแทนลบมาให้เรานี่เห็นไหมนี่เขาเรียกความยิ่งใหญ่ความเมตตาของอัลลอฮ์มันมากนะdan puasa 15 hari และใครที่บวชได้วันที่15วันที่15นี่อยู่ตรงกลางเลยของเดือนรายาบseperti puasa 100,000 tahun เช่นเมื่ออย่างเขาได้ถือศีลอดถึง100,000 ปีมาชาอัลลอฮ์100,000 ปีมาบวชพันนี่พุทธบุญตัวนั้นเรายอดมาให้นี่มันอยากกำเมินมายังหาเวลานั่นเลยบุกก่อนนั้นตื่นรู้มาอัลลอฮ์ตาลาให้นบีทำมายัง50 เวลาดู50 เวลานะครับพออัลลอฮ์ตาลานบีขึ้นไปข้อรองให้ยอดลบลงมาเหลือถึง5 เวลาที่เราทำมานี้แต่การตอบแทนพุทธบุญนั้นเหมือนอย่างเราทำถึง50 เวลาเลยกินแล่เลยเราทำ1 เวลานั้นเหมือนอย่างเราได้10 เวลาเราทำนั้น10 วักตัวที่เราทำไปตั้งที่เราไม่ได้ทำแต่อัลลอฮฺตาลาให้พุทธบุญในแง่การปฏิบัติข้องเบานี่เขาเรียกความรักของอัลลอฮ์มากมายไอ้นี่ก็เหมือนกันเราบวชวันที่15เราบวชวันเดือนรายาบนะครับแต่อัลลอฮฺตาลาก็ให้พุทธบุญเหมือนอย่างเราบวชถึง100,000 ปีเห็นไหมนี่ในแง่พุทธบุญอัลลอฮฺตาลาตอบแทนให้ตกลงว่าความยิ่งใหญ่ของเดือนบวชเดือนรายาบนี่ก็สำคัญมากกันเป็นเดือนของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้เต็มที่ในเมื่อเดือนของแกแหละใครเดียข้าว5 พระองค์ใครเดียข้อต่อแกก็จะให้เต็มที่ไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์ลองแหล่ตายิงข้อยิงเกียรติตื่นลองไปข้อแหล่ข้อยิมต่างนี่ตีนะครับ500ข้อยิมต่าง500นี่วันนี้มันหายตึงต่อเช้ามาละข้อยิมนี่ตี300แล้วนะครับตึงต่อเรือมาละยิมนี่ตี700ตั้งที่เราจ่ายเลยนั่นแหละจ่ายลบหายแหละถึงยิ้มไม่แล้วเท่าไหร่ที่มนุษย์จะเกลียดมนุษย์ไม่ชอบถึงอัลลอฮ์นี่พี่น้องรู้ไหมอัลลอฮ์ยิงข้อยิงรักยิงเราข้อยิงอัลลอฮ์รักมากนะครับคนที่ไม่ข้อนะอัลลอฮ์โกรธเลยนั้นอัลลอฮ์วิบแรงใส่ลามาเราไม่ข้อเลยมาวิบเลยลาเราไม่ข้อนะครับเห็นไหมคนที่ไม่ข้อนี่ก็เรียกคนนี้อวดดีนะครับคนนี้ถือตัวว่าตัวเองนั้นร้อยแหละกูไม่ข้อไม่ใส่เนี่ยอัลลอฮ์วิบเลยนะอัลลอฮ์โกรธนะเห็นไหมให้เราข้อมากยิงยอข้อมากยิงเกหลักยิงเกชอบนะครับพอได้เนี่ยเราใกล้ชิดต่อพระองค์นะไงจะมนุษย์นี่คืออย่าแต่เล่นอย่าแต่รายด้วยเพื่อยิงข้อไม่นานแล้วรู้ก็ได้แล้วสักเน็ตนะครับเห็นไหมนั่นคือมนุษย์แต่อัลลอฮ์ตะอาลาข้อเต็มทีนี่ไงพอเดือนรายาเป็นเดือนของแกนั้นแกก็เลยตอบแทนให้เต็มทีกับบ่าวของพระองค์เทว่าข้อต่อแกใกล้ชิดต่อแกรับคำสั่งแต่แกสั่งมานะครับdan pada hadisนะครับและมีอยู่ในอีกหนึ่งในหะดีษนึงว่า kelebihan puasa Rajab atas segala bulan คุณค่าของการถือศีลอดเดือนรายาบบนบรรดาเดือนต่างๆนั้น seperti kelebihan Quran atas segala kalam เช่นเมื่ออย่างคุณค่าของกุรอานนะครับบนบรรดากาลามในคำพูดในอันกุรอานในเราอ่านนะการเราที่ศีลอดก็เหมือนกันเราอ่านกุรอานไปมากๆเราถือศีลอดบนมากๆเรายับสุนันนั้นอัลลอฮฺกะลาก็ให้เต็มทีนี่ไงเพราะนี่ในไงคุณละบุญอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบแทนเต็มทีในเดือนรายาบจะถึงมาเนี่ยนะครับdan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam และจากท่านนบีได้กล่าวไว้ในหะดีษนึงว่ารายาบitu syahrullah นบีว่าเดือนรายาบนั้นเป็นเดือนของอัลลอฮ์ maka dikata orang apa maknanya ดังนั้นนะครับมีคนถาม
นะครับสมัยนบีซอท่ามซอบากะท่ามมาฟาไม่คำว่ารายาบนั้นไม่ฟาไว้ผือเลยยารอซูลลอฮ์sabdanya Nabi kawa kerana bahawasanya dituntukan dengan mengfarah นะครับเพราะว่าแท้จริงนะครับในเดือนรายาบนั้นเป็นเดือนแห่งการอภัยบาปในการอิสติฟาดเป็นเดือนอภัยบาปให้กับเราให้เราอิสติฟาดมากๆนะครับอัลลอฮ์อภัยบาปให้dan ditegah menumpahkan darah เดือนรายาบนั้นเป็นเดือนแห่งการในการที่ว่าไม่ให้หลั่งเลือดไม่ให้การเลือดตกดินคือไม่ว่าไม่ให้ทำสงครามไม่สมควรทำสงครามฮารามเดือนนี้ dan padanya ditobat Allah Taala Anbiya และนะครับในเดือนรายาบนั้นก็เป็นเดือนแห่งการอัลลอฮ์ตะอาลาทรงรับการตอบัตของบรรดานาบีทั้งหลาย dan dilepaskan auliyanya daripada satu และเป็นเดือนแห่งการที่อัลลอฮฺตะอาลาให้บรรดาเอาลียะคนรักของอัลลอฮฺตะอาลาต่างๆนี้นั้นผ่อนจากบรรดาศัตรูที่มาทำลายพวกเขาเดือนรายานี้แหละปลอดภัยกันมากว่าบรรดาเอาลียะคนรักของอัลลอฮฺนะครับ dan barang siapa puasa akan rajab และใครก็ตามที่ทำการถือศีลอดสุนัตเดือนรายาบ mewajibkan atasnya Allah 3 perkaraอัลลอฮฺตะอาลานะครับจะทรงนะครับวาญิบบนตัวของเขานั้น3ประการอัลลอฮฺตะอาลาวาญิบจะต้องตอบรับแน่นอนจะให้แน่นอนอัลลอฮฺจะตอบรับด้วยแล้วก็จะให้ด้วย3อย่างนี้ใครที่ว่าทำสุสิอดหมากสุนัตในเดือนรายาบให้อะไรdiampunkan bagi segala dosanya yang dahulu อัลลอฮฺจะอภัยบาปก่อนๆที่เขาเคยทำมานั้นอัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยให้หมดบาปที่เขาเคยทำมาก่อนนี้อัลลอฮ์จะอภัยให้หมดเนี่ยคนที่ว่าบทสุนัตรายาบ dan dipeliharakan bagi barang yang tinggal daripada umurnya และอัลลอฮ์จะรักษาป้องกันปกป้องตัวของเขานั้นอายุเท่าที่กำลังมีอยู่ต่อไปข้างหน้าอายุเรานี่อยู่ต่อไปข้างหน้าเลยนี่อัลลอฮ์จะคุ้มครองป้องกันอัลลอฮ์จะรักษาตัวของเราจากภัยพิบัติต่างๆนาเห็นไหมนี่คือคนที่ว่าบวชในเดือนรายาบ dan disantosakan dia daripada dahaga pada yaumul ardul akbar yakni hari kiamat และอัลลอฮฺตะอาลาจะให้เขานั้นนะครับไม่มีการหิวตลอดกาลเลยในวันกิยามะฮ์อัลลอฮฺตะอาลาให้เขานั้นนะครับให้เขาให้จากการหิวน้ำในการอยากกินอะไรในวันกิยามะฮ์เนี่ยคือเป็นวันแห่งการที่ว่าร้อนทรมานพี่น้องเอ้ยทุกคนต้องไปนะไม่มีใครตกค้างสักคนหนึ่งอยากคิดว่าตกค้างอยู่มั้งไม่มีครับต่อให้ตนจะเป็นสิทธิมหาศาลจะเป็นคนจนขนาดจิกนะครับจะเป็นกษัตริย์ขนาดไหนในเมื่อเกิดมาอยู่บนโลกดุนยานี่แหละนั้นทุกคนจะต้องไปรวมตัวในวันนั้นถึงวันนั้นตึงคิดแล่ที่ดวงอาทิตย์กับสามองตนนี้ยังคืบเดียวถึงวันนี้เราอยู่ดวงอาทิตย์เป็นล้านไม่ต้องคิดแล่ที่ความนั้นทรมานซึ่งเพราะว่าเล่งถึงเรื่องดวงอาทิตย์นี้มันก็เล่งถึงความหิวก็ให้น้ำแต่วันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรักษาตัวของเรานั้นไม่มีความกระให้น้ำเพราะอะไรเขาจะพาคนเหล่านี้นั้นไปตายอยู่ใต้ร่มเงาอารัสดูถึงวันนั้นมันไม่มีร่มเงาไรเลยให้กับเราเลยนั่นต้นที่5ต้นไม้ต้นยางต้นปาล์มสักต้นนี้วันเกียรติมันไม่มีแล้วเห็นไหมถึงวันนั้นนะอัลลอฮฺตะอาลาจะให้จากการกระหิวน้ำนี่เขาเรียกลักษณะคนที่ทำการถือศีลอดสุนัตในเดือนรายาบมากที่สุดกี่วันก็ได้ให้ได้ตกสักวันหรือว่า3 วันนะครับบทสุนัตในเดือนรายาบฝึกเลยก่อนที่รอมฎอนที่มาถึงนั้นฝึกเสียก่อนนะครับพอหลังจากนบีให้คำแนะนำบอกคนขาในการที่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนให้หลายอย่างในคนที่ถือศีลอดนั้นmaka sembah seorang lelaki ดังนั้นก็เลยมีซอฮาบะห์คนหนึ่งของท่านนบีผู้ชายซอฮาบะห์ผู้ชายคนหนึ่งก็ถามเรานะครับ aku dhaif daripada puasa akan sekalian นะครับโอ้นบีผมอ่อนแอในการบวชทั้งหมดของเดือนรายาบทำไม่ได้ครับผมบวชไม่ได้เดือนรายาบนี่ผมบวชสุนัตไม่ได้เลยมันเหนื่อยเหลือเกินใช่ไหมพอไม่เคยชินไงคนเราถ้าไม่เคยชินนี่ทำอะไรเราแรงตามันจะอ่อนแอทันทีถึงซอฮาบะห์คนนี้ว่า
ผมอ่อนแอผมทำไม่ได้รอซูลเหรอทำเบื่อที่อย่างสัปดาห์ย่อนบีก็ตอบให้ทางออกแล้วปัวซาปาดาอาวันย่อนบีเอาแบบนี้เลยกันนั่นให้เธอบวชวันแรกของเดือนรายาบวันแรกของเดือนรายาบข่าวมาdan pada tengahnya และไปบวชตรงกลางของเดือนรายาบก็คือบวชวันที่15บวชตรงกลางไปจับจุดวันแรกไปจับจุดตรงกลางถ้าทำไม่ได้ทั้งเดือนนั่นถึงเราว่าโอ้บ้าอะไรมันบวชสุนัตทั้งเดือนแล้วไม่ใช่ข้องวาจีบเราไม่ได้บังคับซึ่งเป็นการบอกว่าถ้าใครต้องการที่อยากได้นั้นทำได้ทั้งเดือนเลยนะบีแรกไว้นั่นเลยว่าจะได้พุ่นละบนคนขาในเงี้ย3อย่างที่บอกมาเบอร์เดียวนั้นถึงว่าซอฮาบะห์ว่าผมทำไม่ได้บวชทั้งเดือนสุนัตนะครับไม่ไหวเน่นะครับถึงนบีว่าเอาแบบนี้กันนั้นเสนอให้เราก็ไปบวชมาวันแรกของเดือนรายาบวันที่1แล้วก็ไปบวชวันที่1เสร็จพอหลังจากนั้นก็กินไปธรรมดาถึงไปอยู่ตรงกลางเราบวชวันที่15แล้วบวชที่นึงแล้วนี่นบีเสนอให้ดันอาเคเนี่ยแล้วก็ไปบวชอีกที่นึงแค่สิ้นเดือนของเดือนรายาบเห็นไหมแค่สิ้นเดือนรายาบนั้นไปบวชอีกที่นึงแต่ว่าได้3วันนบีว่าให้จับ3จุดนี้พอกันนั้นให้จับ3จุดนี้แต่ไม่มีความสามารถที่จะบวชทั้งเดือนเอา3วันนี้maka bahwasanya engkau dirikan pahala ดังนั้นแท้จริงแล้วท่านนี้กำลังยืนยัดอยู่ในเงยพุ่นละบนของเดือนรายาบseumpama pahala orang yang puasa sekalian นะครับเช่นเหมือนอย่างพุ่นละบนของคนบวชทั้งเดือนนั่นแหละตกลงว่าเราบวชแค่3วันไปจับจุดวันแรกตรงกลางแล้วก็ไปสิ้นเดือนนี้นะครับเหมือนกับว่าเราได้บวชพุ่นละบนเราจะได้นั้นเหมือนอย่างเราบวชทั้งเดือนเห็นไหมแค่เราไม่ได้บวชแต่อัลลอฮฺตะอาลาตอบแทนให้ด้วยความตั้งใจของเราอยากที่ได้อยากที่บวชทั้งเดือนแต่เราอ่อนแอทำไม่ได้นะครับถึงเราเนี่ยในเงตรงนั้นแล้วอัลลอฮฺเห็นในว่าใจของเราอัลลอฮฺรู้ถึงเรามาจับจุดเอาวันแรกตรงกลางแล้วก็สิ้นสุดท้าย3วันนี้นั้นอัลลอฮฺตอบแทนให้เหมือนอย่างเราได้บวชทั้งเดือนเลยแต่วันนี้ในชัดเจนนั่นคือในเงเราอยากได้จริงๆนะครับเห็นไหมนั่นนบีให้คำตอบไปกับคนที่อ่อนแอไม่มีความสามารถนะครับที่จะทำในเดือนรายาบมันก็การนาเบอร์เดียวนั่นแหละอันนาวันแรกอันนาวันตรงกลาง15ถึงไปสุดท้าย3วันเห็นไหมนั่นไงบาปเราจะออกจากร่างกายเราเหมือนอย่างเราขอดออกจากท้องแม่ถึงอาการบวชแล้วเรามาบวชวันแรกบวชตรงกลาง15ไปบวชสุดท้ายนะครับเราจะได้พ้นละบนเหมือนอย่างเราบวชทั้งเดือนของรายาบเลยแล้วนี่ไงนี่เขาอะไรคนในอ่อนแอแต่ว่าเขาตั้งจิตนาอยากได้จริงๆเห็นไหมอัลลอฮฺตะอาลาให้มาสับดานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีได้บอกว่าhendaklah kamu muliakan bulan Rajab สุจาทั้งหลายจงให้เกียรติเดือนรายาบเถิดNiscaya Allah muliakan kamu dengan 1000 kemuliaan di hari kiamat แน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาจะทรงให้เกียรติท่านนั้น 1,000 เกียรติยศในวันเกียรติอัลลอฮฺจะให้เกียรติเราถึง 1,000 เกียรติยศใครให้เกียรติเดือนรายาบทำผือให้เกียรติแบบไหนพอเดือนรายาบมาถึงปั๊บจากการที่เราเคยทำความชั่วมาเดือนต่างๆนั้นพอรายาบมาถึงนี่เราก็เลยให้เกียรตินะครับไม่ไปทำสิ่งที่เลวร้ายเราปรับตัวนั่นไงเราให้เกียรติแล้วแต่ถ้าว่ายังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับยังทำความชั่วทำเหมาะเสียอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับตกลงเราไม่ให้เกียรติที่คนที่ให้เกียรติคือคนที่เลิกจากความชั่วที่เคยทำมาทั้งหมดเดือนที่ผ่านมาพอเดือนรายาบมาถึงปั๊บเราก็ให้เกียรติเราไม่ไปทำไม่ข่าวสิ่งเลวร้ายแล้วเราเลิกจนกระทั่งหมดนะครับชีวิตของเรานั่นแหละนั่นคนให้เกียรติจริงนบีบอกว่าkemalian Rajab dengan malam Isra Mi'raj นะครับเกียรตินะครับเกียรติของเดือนรายาบนะครับdengan malam Isra Mi'raj ก็คือมันมีอยู่คืนอิสรามิราจนะครับคำคืนอิสรามิราจนั้นเป็นคืนที่นบีไปรับละหมาด5 เวลาจะไม่ดีนะเดือนรายาบที่ใกล้จะถึงมานี้เป็นเดือนที่นบีขึ้นไปรับมายังที่พามาให้พวกเราสุโยชน์อย่างนั้นเดือนรายาบที่จะถึงนี่วันเดือน13กับ14กุมภาพันธ์2564นี้ไม่รู้ตกวันไหนแหละ2 วันนี้ท่าเลยเดือนที่จะถึงมานี้นั่นเป็นเดือนนบีไปรับละหมาดนั่นจะไม่ดีนะครับเดือนนบีไปรับละหมาดถึงในรายาบนี้นั้นเกียรติของมันก็คือวันที่มีเกียรติคือวันที่นบีไปรับละหมาดคำ27นะครับคืนที่27วันที่27นั้นวันที่นบีคืนที่นบีไปรับละหมาด5 เวลานั่นแหละ
นั่นคืออะไรวะเกียรติของเดือนรายาบชาบานเดือนนั้นมาแล้วนิสฟูยอแล้วก็เดือนชาบานแล้วคำคืนที่มีเกียรติคือคำคืนนิสฟูชาบานคือวันที่15คืนที่15ของเดือนชาบานนะครับก็ตกอยู่ในนะครับเรามาเล่ในปฏิทินก็เขียนตกอยู่ในวันที่18นะครับ18คำลงวันฮัทที่18คำลงเดือนกุมภาพันธ์2564นะครับที่จะถึงในนั้นมันตกอยู่ไม่ใช่นี่คนละอันกันเข้ามาเดือนรายาบนะครับคนละเรื่องกันชาบานนี้นะครับนิสฟูชาบานนั้นดูมันก็ไปอยู่ในตกประมาณกุมภาหลังจากกุมภานั่นเลยนะครับเนี่ยชาบานนั้นมันมีเกียรติด้วยคำคืนนิสฟูชาบานที่มีเกียรติอยู่นั้นเขาอ่านยาซีน3จบเห็นไหมถึงมายังซูน่าซ่องเราก็อ่านที่เขาทำกันนั้นคำคืนนิสฟูชาบานนั้นเห็นไหมนั่นแหละเกียรติของมันอยู่ในเดือนชาบานdan Ramadan dengan Lailatul Qadar และเดือนรอมฎอนนั้นนะครับคำคืนที่มีเกียรติที่สุดคือคืนไลลาตุลกอดารซึ่งเดือนรอมฎอนนี้อัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้บอกว่าไลลาตุลกอดารนั้นลงมาคืนไหนไม่ได้จดอยู่ไงฟังว่าลงมาคืนไหนเห็นไหมแต่รอมฎอนนั้นเกียรติของมันคืออยู่ในคืนไลลาตุลกอดารแต่เราไม่รู้รายาบเกียรติของมันคือคำคืนนบีไปละหมาดคืนอิสรามิรอจชาบานคำคืนนิสฟูชาบานนี่คือคืนที่มีเกียรติแล้วก็รอมฎอนคำคืนไลลาตุลกอดารมันอยู่ใน10คืนสุดท้ายแต่ไม่รู้ตกวันไหนเนี่ยนบีไม่ยอมนอน10คืนสุดท้ายนั่นนบีจะมานอนที่สุเรามาเอติกับพวกหมัดแข้งเลยกลางคืนนบีจะไม่นอนฟาวไลลาตุลกอดารเพราะว่าคืนที่มีเกียรตินะครับมาลัมอาวันรายามุสตายับดูอาเนี่ยเราโดนอิมัมนาวาวีคืนแรกของเดือนรายาบจะไม่ดีนะพยายามตั้งจิตนาคืนแรกนั้นข้อต่ออัลลอฮ์เลยพอรายาบข้ามาวันแรกสังเกตแหละเนี่ยเมื่อเขาประกาศแหละไม่13 14พอเขาประกาศปั๊บคืนนั้นเราทำอิบาดัตข้อดุอาเรามีหนี้สินเรื่องอะไรเรามีการเศร้าทุกข์ในเรื่องดุนยาอะไรก็ตามข้อเลยในวันแรกคืนแรกของเดือนรายาบมุสตาญาบดุอานั่นไงตั้งใจจริงๆอันนั้นเขาเรียกว่าเดือนรายาบที่จะกลายมาถึง5กับพวกเราทุกคนนะครับนบีบอกว่านะครับ orang yang lemah dari berpuasa pada bulan Rajab คนที่อ่อนแอในการที่จะถือศีลอดเดือนรายาบคืออ่อนแอนี่แรงถึงคนที่เจ็บป่วยเป็นเบาหวานต้องกินยาอยู่ตลอดไม่แต่เดือนรอมฎอนนั้นถ้าเป็นคนที่ว่าบวชไม่ได้จริงๆเพราะเหนื่อยมันสั้นมันที่เป็นลมมันที่จักตายให้ได้นี่ไม่มีปัญหาแต่ว่านั่นแหละถ้าหากว่าลังรอมฎอนตื่นให้กักกันบวชเลยนั้นต้องกอดอให้รอบนั่นนะครับถึงในช่วงเวลานั้นต้องกอดอนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความสามารถตลอดการคนที่นอนเตียงในพอถึงเดือนรอมฎอนนั้นต้องเสียซ่านายเขานั่นนะครับต้องเสียซ่านายเขานะครับนั่นคือคนไม่มีความสามารถแล้วถึงเดือนรายาบนี่คนที่อ่อนแอไม่มีความสามารถเมื่ออย่างคนนอนติดเตียงเมื่ออย่างคนที่ว่าเป็นโรคต่างๆนี่ถ้าเบื่อนบีว่าฮันดาละบุษดะก็เตียฮารีนบีว่าจำเป็นนะครับการเบ็ดนี้ก็ได้ถ้าไม่มีความสามารถบวชทุนหน้าได้ก็ให้เธอจงทำซอดะกะทุกวันเลยจนถึง1 เดือนรายาบนั้นเท่าไรซื้อกอรังเนี่ยอย่างน้อยนิดเดียวไม่ต้องมากซื้อบิยีรูตีทำรูตีสักนะครับเจกรูตีวันเพนนบีว่าเดือนรายาบนั้นนะครับถ้าเราไม่มีความสามารถที่จะถือศีลอดนั้นให้เราเจกรูตีวันเพนนบีบอกพอคนอาหรับเขากินรูตีใช่ไหมเห็นไหมเพราะว่าวันหนึ่งรูตีวันเพนก็1 เดือนก็30 เพนพอดีเห็นไหมถึงถ้าบ้านเราเราก็เจกขยำ1 ห่อวันละ1 ทุ่งนะครับเพราะว่าชาวตึงเจกขยำ1 ทุ่งพอตอนเช้าเจกแล้ว30 ทุ่งยังไงเห็นไหมนี่คือในแง่คนเดียวไม่มีนะครับคนที่อยากจนแต่ว่าบวชไม่ได้กันเขาอยากบวชนั่นแหละนบีว่าให้เจกรูตีวันละแผ่นกันทำดีละแล้วให้ได้ทำทุกวันในเดือนรายาบพอวันที่13 14ขึ้นมาปั๊บตกวันไหนเราก็เลยพอถึงวันแรกปั๊บเราก็เปลี่ยนตัวเจกขยำวันห่อวันทุ่งให้มานี่ในแง่แรงถึงเรื่องการคนที่ว่ามีความสามารถในการบวชเขาอยากที่ได้พุ่นละบุญในรายาบนบีทำไปนี้ก็ได้แล้วนะครับอย่าไปซีเรียสได้มากนะครับไม่ต้องทำอลังการนะครับ
ต่อไปsiapa bersedekah pada bulan Rajab นบีว่าใครก็ตามที่ทำการซอดากะห์ในเดือนรายญับ seperti sedekah 1000 dinar เช่นเหมือนอย่างเขาซอดากะห์ 1,000 ดินาร์อันนี้คนนี้มีเขาเรียกว่าคนเศรษฐีใหญ่แลเขามีตังค์นะครับ 1,000 ดินาร์นั่นจะมาคิดตังค์ยุคสมัยนี้นั่นประมาณเป็นเบอร์แหละนะครับ1 เบอร์หรือ1 เซนเนี่ยไม่รู้เขาคำนวณผือเนี่ยใครที่ว่าซอดากะห์ในเดือนรายญับ 1,000 dinar dituliskan kepadanya tiap-tiap selai bulu rumah hiasannya 1000 kebajikan อัลลอฮ์จะบันทึกเขียนไว้ให้นะครับผลบุญนั้นทุกๆเส้นขนในร่างกายของเขาเส้นขนในร่างกายเขาเรานี่ต้นว่าเท่าไรใครเคยไปนั่งนับวัวมั่งอะว่าผมเดินบนวัวนี่กี่เซนนี่ นะครับแต่ส่วนทั่วไปทางร่างกายต้นคนนักแข็งแล้วนี่นะครับเนี่ยทุกๆเส้นขนในร่างกายของเขานั้นอัลลอฮ์จะตอบแทนผลบุญนาย1000 kebajikan 1 เซนนั้น 1,000 ความดีมาชาอัลลอฮ์นี่คือในแง่คนที่ว่ามีเขามีเงินมีนะครับมีความสามารถที่จะซอดากะห์ได้ในเดือนรายญับ 1 เซนอัลลอฮ์จะตอบแทนให้ถึง 1,000 ความดีนะและdiangkat ke 1000 darajat และอัลลอฮ์ตะอาลาให้อีกแล้วนะครับให้ 1,000 ตำแหน่งจะยกตำแหน่งท่านาให้ 1,000 ตำแหน่งในส่วนสวรรค์ dihapus 1000 kejahatan และอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะล้างนะครับความชั่วอัลลอฮ์จะปลดปัดละความชั่วให้จะล้างความชั่วให้ทั้งหมดอภัยให้ทั้งหมดความชั่ว 1,000 ความชั่วรายที่เขาทำมาในดุนยานี่ความชั่วแล้วอะไรต่ออะไรเราทำมานั้นมันมากมายแต่อัลลอฮ์จะอภัยให้หมดในเมื่อเราทำการซอดากะห์ในเดือนรายญับมีความสามารถได้ทำโดยเฉพาะเวลาเรามาวันศุกร์นั้นในเดือนรายญับนั้นพยายามพาตังติดตัวให้ได้สัก100 นึงนั่นคือในมากเกินไปพยายามพาตังให้ได้ติดทัก10 บาทได้ทำในเดือนรายญับทุกเดือนนะครับทั้งเดือนเลยอัลลอฮฺตะอาลาก็จะอภัยให้ตามเงินที่เราซอดากะห์ไปเห็นไหมนี่คือการตอบแทนในเดือนรายญับนั่นคือผลบุญtiap-tiap sehari puasanya pada bulan Rajab ทุกใครที่บวชได้ทุกๆวันในเดือนรายญับ dan sedekahnya pada bulan Rajab และสามารถทำซอดากะห์ได้ในเดือนรายญับบวชตลอดซอดากะห์กับบวชซอดากะห์แข่งนะครับใครทำได้แบบนี้นั้นนบีบอกว่า seperti ibadah 1000 haji dan umrah เช่นเมื่ออย่างเขาได้ทำนะครับได้ผลบุญเมื่ออย่างเขาทำฮาจีและอุมเราะห์นั้น 1,000 ครั้งใครสามารถบวชได้ในเดือนรายญับทำซอดากะห์ลายถือได้2 เด้งมานี่2 หัน2 อย่างนะครับนบีบอกว่าเขาจะได้ผลบุญเมื่ออย่างเขาอิบาดัตฮัจญีอุมเราะห์ถึง 1,000 ครั้งไปมาการ 1,000 ครั้งนี่มาแต่ในต่างนะครับไปที่2 เส้นมานี่กัน 1,000 ครั้งนั้นกี่ร้อยล้านแล้ว เอามาแต่ไหนเนี่ยซึ่งที่เอาเบ็ดนี้นั้นมันต้องคนไฟตัวใครตัวมันได้ไหมดีบินา1000 malaikat และอัลลอฮฺตะอาลาจะนะครับจะสร้างนะครับพระราชวังให้ในส่วนสวรรค์นั้นถึง 1,000 พระราชวังอัลลอฮฺตะอาลาจะสร้างบ้านราชวังที่ใหญ่ที่สุดในส่วนสวรรค์ให้เขานั้น 1,000 พระราชวังถึงเราครองชั้นโน้นนะครับเศษดินพระราชวังในสวรรค์ปะนี่ได้แต่ไหนล่ะใครที่ให้ได้อัลลอฮฺตะอาลาตอบแทนให้แล้วก็ให้ละ1000 บิเลใน1ราชวังนั้นสร้างให้ถึง 1,000 ห้อง 1,000 ห้องของคนเดียวนั้นdan 1000 บิดาดารีแล้วก็ใน 1,000 ห้องนั้นมีลูกสาวบิดาดารีนั้น 1,000 คน ผู้ชายเอาไปได้เลยไอ้มามีนางสาวบิดาดารีผู้ชายนะครับ 1,000 คนซึ่งในราชวัง 1,000 ห้องซึ่งใน 1,000 ห้องนั้นนี่ 1,000 คนเดี๋ยวแหล่เลยซึ่งมารักชายเราปะนี่ตัวนี้นั่นนะมันอยู่ที่ตัวเราแล้วนะครับเลเบจันเตความสวยของลูกสาวบิดาดารีในที่เล่าให้ฟังdaripada matahari 1000 kali นะครับความสวยของมันนั้นนะครับสวยนะครับแววขาวสะอาดมีราศีนั้นนะครับดวงอาทิตย์ 1,000 ดวงนี่ก็สู้ไม่ได้ดวงอาทิตย์ 1,000 ดวงนี่ที่มาสู้ความขาวแววนะครับแสงของลูกสาวบิดาดารีนั้นดวงอาทิตย์ 1,000 ดวงนั้นมาซองกำไม่ทานเลยนั่นคือความสวยงามโอ้โห
แรงเลยไม่รู้เนาะคิดจินตนาการเอาไปเอง ว้าวมันข้าวขนาดไหนเนาะ ขนาดดวงอาทิตย์เนี่ยมันแววแสงจางมาเราก็ตามเมื่อที่แล่วันนี้ก็ตามเมื่อที่บอลเลยซึ่งลูกสาวมินารีคนเดียวนี่ดวงอาทิตย์1,000ดวงก็สู้ไม่ได้เลยลองแล่ที เห็นเหนือนเห็นนั่งไงกันนี่ นะครับเห็นเซนอินและความข้าวนะนั่นไงอัลลอฮฺตาลาสร้างอันนี้คือความสวยนั่นความสวยของลูกสาวมินารีkerana keistimewaan bulan Rajab bulan Allah พอได้อ่ะพออะไรที่อัลลอฮฺตาลาให้ขนาดนี้อ่ะให้ถึง 1,000 ราชาวัน 1,000 ห้อง 1,000 ลูกสาวบิดาดาเนี่ยเพราะว่าเดือนรายาบนี้นั้นมันเป็นเดือนของอัลลอฮฺตาลาเลยอัลลอฮฺตาลาให้เป็นพิเศษอัลลอฮฺตาลาให้เป็นพิเศษพอเป็นเดือนของแกคนที่ว่าข้ามาข้อต่อแกรักแกชอบมาแกก็เลยเอาจัดเต็มทีเห็นไหมอ่ะนั่นไงเดือนรายาบbersedekah pada bulan Rajab dijauh Allah daripada api neraka ใครที่ว่าซอดากะทำซอดากะมากที่สุดในเดือนรายาบอัลลอฮ์จะให้เขาห่างไกลจากไฟนรกเลยพอเป็นเดือนของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้kerana kemalian bulan Rajab bulan Allah เพราะว่าคนนี้ให้เกียรติเดือนรายาบนะครับในการช่วยเหลือผู้คนในการที่จะนะครับทำซอดากะช่วยเหลือผู้คนในเดือนรายาบเห็นไหมอ่ะนั่นคือแบบเป็นการซ้อมให้กับตัวเขาเราไม่ขี้เหนียวเลยเนี่ยเหมือนเดินบวชถึงมานี่ตึงเรามาเดินบวชนั้นได้แรงว่านี่เลย700 เท้าตึงเดือนต่อไปนี่จะทำอย่างนี้นี่ได้เท้านี้แล้วพอไปตึงเดือนรอมฎอนนั้นเราชินในการถือศีลในการสดักเดือนรายาบกับชาบันพอบุญนั้นรอมฎอนเดือนบวชมาถึงปั๊บเราก็สร้างมาที่จะเป็นคนเดียวไม่ขี้เหนียวแล้วถึงเราได้รับเต็มทีเลยเขาเลยเก็บเกี่ยวแล้วไงนะครับอันนั้นคือเดือนอันมีเกียรติอัลเลาะห์ตะอาลาส่งให้กับพวกเรานะครับที่จะให้ถึงมาไม่นานนี้นะก่อนทำดีละเนาะขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราพยายามเนี่ยทุกคนพยายามทำสุขภาพให้แข็งแรงสักนิดนะครับส่วนความตายอายันมาวันไหนนั้นเราก็ไม่รู้แต่พยายามข้อดุอาว่ายาอัลลอฮ์ให้ผมได้ถึงเดือนรอมฎอนได้เถอะกับพันปึกให้ผมได้ให้ผมและพี่น้องเราทุกคนนั้นได้ไปพบกับเดือนรอมฎอนแล้วก็ได้รายากันลาอีกทีนึงนะครับได้ทำมายังตะเราะเวกับพร้อมๆกันที่ผ่านมานั้นไม่ได้ทำเดือนนี้อินชาอัลลอฮ์ได้รวมตัวกันสักทีนะข้อดุอาต่ออัลลอฮ์ให้มากๆแต่ความตายอายันอยู่ตรงนี้นั่นใครกำหนดไม่ได้แต่ถ้าเราข้อดุอามากๆอัลลอฮ์รักแล้วเราจะเลือนให้ผู้รู้นี่อยู่สิทธิของพระองค์อย่างเดียวคือดุอาหมักๆของเราทุกคนนะเดี๋ยวระยับมาถึงก็ให้เกียรติสิ่งที่ผมอ่านไปทางมัดนี่พยายามเอาไปอามานไปปฏิบัติไปทำเลยนะครับในเมื่อเราทำเราก็ได้ตัวของเราทุกคนนะก่อนทำนี้ละขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผมและพี่น้องเราทุกคนนั้นได้รักษาละหมาดหาเวลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างเลยเถิดอามีนยารอบบันอาลามีนBismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim. Mm-hmm.